ยุเข้านะครับก็ที่นี่ก็เลยหยุดงานกันนะเมื่อกี้สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เอาท์เลทที่ฮ่องกงนะครับตอนนี้จะไปขึ้นกระเช้าแต่ว่ามีพายุครับกระเช้าเลยปิดก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันต่อตอนนี้ก็มาถึงที่วัดหวังต้าเสียแล้วนะครับแต่ว่าวัดปิดไปแล้วฝนตกพายุเข้าครับเดี๋ยวเดินไปรถใต้ฟ้าเหมือนเดิมเดี๋ยวเดินไปรถไฟฟ้าใต้ดินเหมือนเดิมครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนถ้าว่าเราจะไปไหนกันต่อเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยกระเช้าก็ปิดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า6 โมงนะครับเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องบินนะครับไปญี่ปุ่นต่อแล้วก็เครื่องจะขึ้นจากนี่ประมาณ10 โมงครับ10 โมงไปถึงที่ญี่ปุ่นก็เดี๋ยวเข้าที่พักก็เราไปเดินช้อปปิ้งเราอยู่ที่สถานีจิมซาสตรีทครับเดี๋ยวเราจะไปตรงการเดินไปท่าเรือดูว่ามันจะมีแสงสีให้เราดูหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกครับพายุเข้า
นี่เรากำลังเดินไปทางจอร์แดนนะครับคึกคืนมากสันบรรยากาศยามค่ำคืน